การให้ลูกดูดนมหลัง1 ขวบไปแล้วจะส่งผลเสียกับลูกน้อยทำอย่างไรดีถึงจะให้ลูกน้อยของเราเลิกขวดนมได้ก่อน1 ขวบสวัสดีค่ะพบกับพี่กันนมแม่ค่ะคุณแม่หลายบ้านนะคะก็จะประสบปัญหาเรื่องการที่ลูกไม่ยอมเลิกดูดขวดนมค่ะคุณแม่ทราบดีอยู่แล้วว่าหลัง1 ขวบแล้วเราควรจะให้ลูกเลิกขวดนมเพราะจะทำให้เกิดปัญหาหรือผลเสียต่างๆตามมาแต่คุณแม่ก็ไม่สามารถใจแข็งที่จะทำให้ลูกเลิกขวดนมได้ในคลิปนี้นะคะพี่กันก็จะมาบอกถึงปัญหาหรือผลเสียถ้าลูกน้อยของคุณแม่ยังดูดนมหลัง1 ขวบและวิธีการเตรียมเพื่อให้ลูกน้อยเลิกขวดนมได้ก่อน1 ขวบค่ะก่อนรับฟังนะคะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กันและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กันค่ะในการให้ลูกเลิกดูดขวดนมนั้นถ้าถึงวัย1 ขวบแล้วคุณพ่อคุณแม่จะมาเลิกขวดนมทันทีนั้นอาจจะเป็นเรื่องยากนะคะแล้วทำให้การเลิกขวดนมไม่สำเร็จค่ะพี่การแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่มีการเตรียมตัวก่อนที่จะถึงวัย1 ขวบเพื่อให้การเลิกขวดนมของคุณพ่อคุณแม่เพื่อให้การเลิกขวดนมของเพื่อให้การเลิกดูดขวดนมของลูกน้อยเป็นเรื่องง่ายแล้วก็ไม่ทำร้ายจิตใจทั้งคุณลูกแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะก่อนจะมาฟังวิธีการเตรียมตัวนะคะพี่การขอทบทวนถึงผลเสียหากลูกน้อยของคุณแม่ยังดูดนมขวดหลังจาก1 ขวบไปแล้วว่ามีอะไรบ้างค่ะสำหรับผลเสียหากลูกน้อยยังดูดนมหลัง1 ขวบไปมีดังต่อไปนี้ค่ะข้อแรกเลยค่ะโรคอ้วนค่ะจากว่าการดูดขวดนมก็จะทำให้ลูกน้อยดูดนมเกินความจำเป็นทำให้เกิดโรคอ้วนโดยเฉพาะการดูดนมที่มีรสชาติหวานนอกจากนี้การดูดนมที่มากเกินไปก็จะทำให้ลูกน้อยของคุณแม่ทานข้าวน้อยลงไปหรือว่าไม่ทานข้าวค่ะอย่าลืมนะคะหลัง1 ขวบนั้นข้าวเป็นอาหารหลักนมเป็นอาหารเสริมนะคะผลเสียที่2ค่ะปัญหาต่อพฤติกรรมและพัฒนาการของลูกการที่ลูกติดขวดนมนั้นก็จะทำให้ลูกดูดขวดบ่อยเกินไปทำให้เสียโอกาสในการพัฒนาทักษะด้านต่างๆรวมถึงการเคี้ยวการกลืนการพูดคุยครั้งนะคะการที่ให้ลูกฝึกการดูดหลอดดูดแก้วจะเป็นการส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆของลูกอีกด้วยผลเสียข้อที่3ค่ะฟันผุค่ะส่วนใหญ่เด็กที่ติดขวดนมมักจะดูดขวดนมและหลับพร้อมไปกับขวดนมทำให้ฟันผุผลเสียข้อที่4ฟันสบกันไม่ดีค่ะเด็กจะมีปัญหาเรื่องของฟันยื่นฟันเหยินฟันไม่สบกันค่ะทราบผลเสียกันไปแล้วนะคะพี่กันก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เตรียมความพร้อมค่ะก่อนที่จะถึงวัย1 ขวบเพื่อให้คุณแม่คุณพ่อเพื่อให้การเลิกขวดนมของเรานะคะเป็นเรื่องง่ายค่ะวิธีการเตรียมความพร้อมในการเลิกขวดนมก่อน1 ขวบมีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะข้อแรกนะคะเมื่อถึงอายุ6 เดือนคุณพ่อคุณแม่ควรเริ่มให้อาหารตามวัยกับลูกเพื่อฝึกการรับอาหารตามรูปแบบอื่นๆค่ะนอกเหนือจากการดูดขวดนมโดยเมื่อเด็กอายุ6 เดือนนั้นเขาจะมีกล้ามเนื้อช่องปากที่แข็งแรงคุณพ่อคุณแม่สามารถหัดให้ลูกน้ำจากแก้วอาจจะเป็นหัดดูดสำหรับทารกก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นแก้วปกติได้นอกจากนี้เมื่อลูกอายุ6 เดือนเราจะต้องไม่ปลุกลูกมากินนมมื้อดึกนะคะเราจะต้องเลิกนมมื้อดึกค่ะให้กับลูกปล่อยให้ลูกนอนยาวนาน 6-8 ชั่วโมงเพื่อลดจำนวนครั้งในการดูดขวดนมต่อไปช่วงวัย 9-12 เดือนวัยนี้นะคะลูกจะสามารถจับแก้วน้ำ2 หูและยกดื่มได้เองพร้อมกับสามารถดูดหลอดน้ำได้ถึงวัยนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ส่งเสริมให้ลูกใช้แก้วดื่มน้ำหรือหลอดดูดได้เลยพร้อมกับสนับสนุนให้ลูกหยิบอาหารเข้าปากด้วยตนเองร่วมกับในวัยนี้จะต้องค่อยๆลดปริมาณมื้อนมลงค่ะเมื่อถึงวัย1 ปีหรือ12 เดือนลูกจะต้องทานข้าว3 มื้อนมก็จะเหลือเพียง3 มื้อเท่านั้นค่ะและเมื่อลูกนะคะใกล้วัย1 ปีสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะบอกคือมีการพูดคุยตกลงนะคะถึงการเลิกขวดนมว่าควรจะเลิกเมื่อไหร่มีเวลาที่เขาจะดูดขวดอีกเท่าไหร่นะคะเพื่อให้น้องมีการเตรียมตัวเตรียมใจพอถึงเวลาที่เรานัดหมายกันเราก็เก็บขวดนมให้หมดอย่าให้น้องเห็นนะคะค่ะพอจะทราบวิธีการเตรียมความพร้อมลูกก่อนเลิกขวดนมไปแล้วทีนี้นะคะพี่กันอยากจะบอกว่าสิ่งสำคัญเลยค่ะในการปฏิบัติค่ะคือคนในครอบครัวจะต้องปฏิบัติไปในทางเดียวกันและที่สำคัญจะต้องตั้งใจจริงไม่ใจอ่อนนะคะโดยสำหรับการเลิกขวดนมนะคะคือเราจำเป็นต้องเลิกก่อน1 ขวบอย่างช้าสุดไม่เกิน1 ขวบครึ่งค่ะใครชอบคลิปนี้ของพี่กันนะคะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กันด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ